ำเอาเขินม้วนไปตามกันเลยล่ะค่ะแฟนคลับใจเต้นผิดจังหวะไปหมดแล้วนะคะกับโมเมนต์ชวนเขินชวนใจสั่นของหนุ่มนนกุลชานนท์และสาวแอปทักษะออนคู่รักสุดฟินสุดค่ะล่าสุดกับเบื้องหลังรายการแพรวทอล์กหลายคนที่ได้เห็นคลิปแล้วต่างต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าคลั่งรักสุดหวานน่ารักไม่มีหักเลยค่ะหวานขนาดที่ทำเอาหนุ่มนนกุลเขินจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่จนต้องขอแอบไปหลบอยู่ข้างหลังหวานใจกันหน่อยอุ๊ยแบบนี้เขาเรียกว่าหลบใช่ไหมคะไม่ได้เรียกว่ากอดใช่ไหมล่ะคะ FC